ในวิดีโอแด่งภาคที่1เราได้กำหนดประเด็นสำคัญไว้ชัดเจนแล้ว1ประการนะคะว่าจะผลคนทางเศรษฐกิจไม่ใช่ปัญหาว่ามีเงินถูกอัดเข้าไปมากเพียงใดแต่เป็นปัญหาว่าเงินก้อนนั้นได้ผ่านผู้คนและถูกแปลไปเป็นรายได้ของผู้อื่นหรือไม่นั้นนะคะ 네. 풀영상 1부에서 우리는 하나의 핵심 쟁점을 분명히 설정했습니다. 승수효과는 얼마나 많은 돈이 투입되었는가의 문제가 아니라 그 돈이 사람들을 거쳐 이동했는지 그리고 타인의 소득으로 번역되었는지의 문제라는 점입니다. แม้เงินจะมีอยู่จริงแต่หากไม่เกิดการใช้จ่ายที่เชื่อมต่อไปสู่รายได้ของผู้อื่นผลคนทางเศรษฐกิจนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเลยตั้งแต่ต้นค่ะ 비록 돈이 실제로 존재하더라도 그 돈이 타인의 소득으로 이어지는 지출로 연결되지 않는다면 승수효과는 처음부터 발생하지 않습니다. ด้วยเหตุนี้ในภาคที่1เราจะเริ่มจากกรณีที่ผลคนทางเศรษฐกิจไม่เกิดขึ้นเพื่อกำหนดเส้นแบ่งของเงินที่ถูกแยกตัวออกจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและวางแผนของการแปลเป็นรายได้และเส้นทางการถ่ายทอดค่ะ 이러한 이유로 풀영상 1부에서는 승수효과가 발생하지 않는 경우부터 출발하여 경제적 관계로부터 분리된 돈의 경계를 설정하고 소득 번역과 전달 경로의 기준을 정립하는 데서 논의를 시작했습니다. ภาคที่2จะเริ่มต้นด้วยคำถามหมายไม่ใช่ว่าผลคนทางเศรษฐกิจขยายตัวอย่างไรแต่คือมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่นะคะพร้อมกันได้หรือยังคะทุกท่านจับไปกันเลยค่ะ 자, 이제 2부는 새로운 질문에서 출발합니다. 승수효과가 어떻게 확정되는가가 아니라 그것이 언제 시작되는가라는 질문에서 말입니다. 자, 여러분 본격적으로 풀영상 2부 한번 달려보도록 하겠습니다. 자, ไปกันเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ผลคนทางเศรษฐกิจเริ่มต้นขึ้นไม่ใช่กระบวนการที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะผลคนทางเศรษฐกิจนั้นยังไม่ได้ค่อยๆขยายตัวหรือจะสะสมเพิ่มขึ้นทีละน้อยนะคะหากแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เมื่อเงื่อนไขบางประการครบถ้วนผลคนทางเศรษฐกิจนั้นจะเปลี่ยนจากสภาวะที่ยังไม่เกิดขึ้นไปสู่สภาวะที่จะเริ่มเกิดขึ้นค่ะ 승수효과가 시작되는 시점은 점진적으로 증가해가는 과정이 아닙니다. 승수효과는 서서히 확장되거나 조금씩 누적되는 현상이 아니라 특정한 조건들이 충족되는 순간 승수효과가 아직 발생하지 않은 상태에서 승수효과가 발생하기 시작하는 상태로 전환되는 현상인 것입니다. ดังนั้นจุดเริ่มต้นของผลคนทางเศรษฐกิจนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับขนาดหรือปริมาณของเงินเลยค่ะ 따라서 승수효과의 출발점은 돈의 규모나 양과는 전혀 관련이 없습니다. สิ่งที่สำคัญนั้นไม่ใช่ว่าจะเงินก้อนนั้นมีขนาดเพียงใดแต่คือเงินก้อนนั้นได้ถูกแปลงเป็นรายได้ของผู้อื่นหรือไม่นั้นนะคะ 중요한 것은 그 돈이 얼마나 큰가가 아니라 그 돈이 타인의 소득으로 전환되었는가 바로 그 전환 발생 여부입니다. ดังนั้นแกนในการตัดสินจึงอยู่ที่ว่าการแปลงดังกล่าวได้เกิดขึ้นแล้วหรือยังหรือยังไม่เกิดขึ้นนะคะและเส้นแบ่งเชิงทางวิพากษ์นี่เองนะคะคือจุดเริ่มต้นของผลคนทางเศรษฐกิจเลยค่ะ 즉 판단의 기준은 그러한 전환이 이미 발생했는가 아니면 아직 발생하지 않았는가에 있습니다. 바로 이 이진적 경계선이 승수효과의 출발점입니다. 자, 그럼 계속해서 가보실까요? 자, ไปกันเลยค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเพื่อที่ไปโครงสร้างที่ผลคนทางเศรษฐกิจเปลี่ยนจาก0ไปสู่1เราจะทำการกำหนดแนวคิดหลักที่จำเป็นซึ่งต้องใช้อย่างชัดเจนณจุดนี้นะคะ 이제부터 승수효과가 0에서 1로 전환되는 구조를 설명하기 위해 반드시 사용하게 될 핵심 개념들을 이 지점에서 명확히 정의해 보도록 하겠습니다. ประการแรกก่อนนะคะประการแรกก็คือการแปลเป็นรายได้นั้นนะคะการแปลเป็นรายได้นั้นหมายถึงว่ากระบวนการที่การใช้จ่ายของบุคคลหนึ่งถูกแปลความหมายให้กลายเป็นรายได้ของบุคคลอื่นนะคะในขณะนั้นเนี่ยเงินก้อนนั้นไม่ใช่เงินที่ถูกใช้ไปแล้วแต่กลายเป็นค่าจ้างของใครบางคนยอดขายและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตค่ะ 자, 그럼 첫 번째 먼저 보도록 하겠습니다. 첫째는 바로 소득 번역입니다. 소득 번역이란 한 사람의 지출이 의미적으로 번역되어 다른 사람의 소득으로 전환되는 과정을 의미합니다. 그리고 그 지출한 돈은 더 이상 이미 사용되어 사라진 돈이 아니라 누군가의 임금이 되고 매출이 되며 생활비로 기능하는 소득이 되는 것을 뜻합니다. กล่าวคือผลคนทางเศรษฐกิจคือภาวะการเปลี่ยนผ่านจาก0เป็น1เมื่อการแปลเป็นรายได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ 즉 승수효과란 소득 번역이 최초로 발생하는 순간에 0에서 1로 전환되는 현상을 말합니다. แล้วต่อไปประการที่2นะคะประการที่2ก็คือเส้นทางการถ่ายทอดค่ะไม่ถึงว่าโครงสร้างเชิงความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นในกระบวนการที่การถ่ายเทของบุคคลหนึ่งเปลี่ยนผ่านไปสู่รายได้ของบุคคลอื่นนะคะ 둘째 전달 경로입니다. 전달 경로란 돈이 한 사람의 지출에서 다른 사람의 소득으로 이어지는 과정 속에서 형성되는
관계적 연결 구조를 의미합니다. กล่าวคือไม่ใช่เพียงเส้นทางการเคลื่อนย้ายเงินแต่เป็นเส้นทางที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้การใช้จ่ายของบุคคลหนึ่งถูกแปลไปเป็นรายได้ของผู้อื่นภายในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนนะคะ 즉 이는 단순히 자금이 이동하는 경로가 아니라 한 사람의 지출이 타인의 소득으로 전환되도록 매개하는 관계 차원의 경로입니다. ประการที่3นะคะก็คือจุดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะคะไม่ถึงช่วงเวลาที่เงินทำให้ระบบเศรษฐกิจทำงานจริงเป็นครั้งแรกเลยนะคะ 셋째, 경제활성 지점입니다. 경제활성 지점이란 돈이 처음으로 경제를 실제로 작동시키기 시작하는 결정적 순간을 의미합니다. กล่าวคือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่เงินก้าวข้ามจากการเป็นเพียงสิ่งที่มีอยู่เข้าสู่การเริ่มทำหน้าที่จริงภายในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ 즉, 화폐가 단순히 존재하는 상태를 넘어 경제적 관계 속에서 기능하기 시작하는 최초의 전환 시점을 가리킵니다. 자, 그럼 계속해서 예시 보도록 하겠습니다. จะไปกันเลยค่ะ เราได้กำหนดเงื่อนไขขั้นต่ำของผลคุณทางเศรษฐกิจไว้ในนั้นนะคะ 우리는 승수 효과의 최소 조건을 정의했습니다. ผลคุณทางเศรษฐกิจไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เงินถูกใช้ไปเป็นเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เริ่มต้นขึ้นในขณะที่เงินถูกเปลี่ยนผ่านไปเป็นรายได้ของผู้อื่นนะคะ 승수 효과는 돈이 단순히 사용되는 데서 시작되는 것이 아니라 그 돈이 타인의 소득으로 전환되는 그 순간에 비로소 시작됩니다. กล่าวอีกไหนหนึ่งคือการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างจากศูนย์ไปสู่หนึ่งนะคะ 즉 0에서 1로 넘어가는 구조적 전환이 발생하는 지점에서 시작된다고 정의했습니다. ถ้าเช่นนั้นการเปลี่ยนผ่านนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรในความเป็นจริงนะคะเราจะดูตัวอย่างที่เรียบง่าย1กรณีเพื่อเห็นช่วงเวลาของการทำงานนั้นอย่างชัดเจนนะคะพร้อมกันด้วยตัวอย่างกับทุกท่านจะไปกันเลยค่ะ 그렇다면 이 전환은 실제로 어떻게 발생하는 것일까요? 하나의 간단한 사례를 통해 그 작동 구조를 살펴보도록 하겠습니다. 자, 준비되셨죠? 자, ไปกันเลยค่ะเราจะดูตัวอย่างที่เรียบง่ายมากเพียง1กรณีกันนะคะคุณแอร์เข้าไปที่ร้านกาแฟและซื้อกาแฟ1แก้วนั้นนะคะนี่คือการใช้จ่ายของคุณแอร์นะคะ 아주 간단한 사례 하나만 보도록 하겠습니다. A군이 카페에서 커피 한 잔을 삽니다. 이건 A군의 개인 소비입니다. โดยเงินบางส่วนจากนั้นเนี่ยได้บริจาคไปเป็นค่าแรงรายชั่วโมงของบาริสต้าปริมาณเงินทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้มีเงินหมายถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรจำนวนเงินนั้นก็ยังคงเท่าเดิมเพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่งและผู้รับใช้ของเงินเท่านั้นนะคะ 그러나 이 A군의 개인 소비의 일부는 바리스타의 시간당 임금으로 전환됩니다. 하지만 화폐의 전체 총량은 늘지 않으며 어떠한 새로운 화폐도 생산되지 않고 화폐의 양도 동일합니다. 다만 그 화폐의 위치와 귀속 주체만이 달라질 뿐입니다. อย่างไรก็ตามเนี่ยณจุดนี้เองนะคะโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้เข้าสู่สภาวะที่แตกต่างจากเดิมนะคะ 바로 이 지점에서 경제 구조는 이전과 다른 상태로 전환됩니다. การบริโภคของปัจจัยเมื่อถูกแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ของผู้อื่นและทำให้เส้นทางการถ่ายทอดเชิงความสัมพันธ์ถูกเปิดขึ้นกระบวนการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างนี้ทำงานอยู่จริงในเศรษฐกิจโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ 개인의 소비가 타인의 소득으로 전환되면서 사람들 사이에 전달 구조가 형성됩니다. 이 구조는 단지 이론이 아니라 현실 경제 속에서 실제로 작동하고 있습니다. อย่างไรก็ตามปัญหาอยู่ที่ว่าวิธีที่เศรษฐกิจทำงานกับวิธีที่เศรษฐกิจถูกบันทึกมันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ 그러나 문제는 경제가 작동하는 방식과 경제가 기록되는 방식이 동일하지 않다는 점입니다. จนถึงตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นเศรษฐกิจที่มีชีวิตซึ่งไหลผ่านผู้คนนะคะ 우리는 지금까지 사람들을 거치며 살아 움직이는 경제를 보았습니다. แต่ในบทถัดไปนี้เราจะได้เห็นว่าเศรษฐกิจเดียวกันถูกบันทึกด้วยภาษาแบบใดถูกตัดทอนในจุดใดและถูกทำให้บิดเบือนในระดับใดนะคะ 자, 이제 다음 장에서는 그 경제가 어떤 언어로 기록되고 어떤 방식으로 잘려나가며 어떤 지점에서 왜곡되는지를 살펴볼 것입니다. ในแชปเตอร์ถัดไปเราจะวิเคราะห์ FDI และ GDP ในฐานะเครื่องมือวัดทางเศรษฐกิจเพื่อพิจารณาว่าโครงสร้างเศรษฐกิจที่ทำงานอยู่จริงถูกสะท้อนในตัวเลขเหล่านี้อย่างไรสะท้อนครบถ้วนหรือไม่และมีบางส่วนใดที่จะไม่ถูกนับรวมเลยนะคะพร้อมกันแล้วอยากให้ทุกท่านจะไปกันเลยค่ะ 다음 시간 챕터 4에서는요, FDI와 GDP라는 경제 지표를 중심으로 이 현실 속에서 작동하고 있는 경제 구조가 이 지표 안에서 어떻게 측정되고 어디까지 반영되며 어디에서 누락되는지를 구체적으로 샅샅이 분석해 보도록 하겠습니다. 다음 시간도 기대해 주시기 바랍니다. 시청해 주셔서 감사합니다. สวัสดีค่ะ